วันนี้อยู่กับเกมแปะแมวหรือซูพีมใช้แฟนกันอีกแล้วนะครับก็อยู่ในเว็บเดิมนะครับลิงก์ล่างนะครับเพื่อนหรือเล่นตามอะไรอย่างเงี้ยแหละครับวันนี้งบ 5,000 นะครับเราก็จะมาดูไปรอบหนึ่งว่าวันนี้เราจะแตะครับผมโอเคก็เลยนะครับเราไปเลขเลยดีกว่านะครับผมก็สูตรของเราก็คือเด็กน้อยสุดประมาณ20 ครั้งนะครับ30สุดลงก็เทคนิคเล็กน้อยนะครับผมใครอยากดูก็พยายามดูก่อนการเล่นเกมแปะแนวได้ไม่ดีน้อยอาจจะไม่แม่น100%แต่ก็บวกทำให้บวกก็เพิ่งมาได้ครั้งแรกคือตอนนั้นแหละโอเคนะครับลุยยาวๆตัวยังไม่เสียมากนะครับยังเสียไปแค่400นิด300นิดยังไม่เยอะมากมายครับมาหน่อยเสียเยอะมากมายครับน่าจะเล่นห้องขั้นสูงนะคือขั้นสูงมันเบสได้เยอะกว่านี้ถ้านี้มาเป็น4 แถวนี่ก็คือรวยครับสดไม่มีตัดต่อนะครับผม282ยาวๆครับผมไม่ขอฟิตปิดก็ขอแจ็คพอตก็ดีแล้ว Just when I realize you've been shutting me out to reach for the sky and nothing's falling down. Ooh, everybody knows how the story goes, but fairy tales have been lying to me. Every time I try, you just run and hide. Now I'm finally
so empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets.